สดีค่ะวันนี้จะมาเล่าไลออนเป็นพยาธิเม็ดเลือดตอนนั้นไลออนอายุ2 เดือนกว่าไลออนก่อนหน้านะไปโดนหมาใหญ่พ่นใส่ไปตรวจหมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเฉยๆกลับมาบ้าน 2-3 วันเนี่ยเดินมาได้เลยทางมามีแรงไปหาหมออีกทีก็จับตรวจเลือดเลยค่าเลือดต่ำบ้างนิดหน่อยหมอคิดว่าคนอยู่ในที่ลื่นทางหลังเลยออกเป๋เลยชอบนอนขาไก่หมอก็เลยพันผ้ามัดขาหลังแล้วอยู่7 วันแต่สงสารมันพ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจเอาผ้าออกภายใน4 วันก็ไปหาหมออีกทีหมอว่าน่าจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดให้ยามากินได้สัก 3-4 วันอาการดีขึ้นเริ่มเดินได้ก็แค่ทานยาต่อเนื่องเป็น2 เดือนเลยจนหายไปตรวจเลือดซ้ำผลเลือดปกติแล้วก็หายพ่อกับแม่บ่นหมดตังค์เป็นหลายบาทจูอยากบอกว่าโรคนี้มาจากเห็บหมัดแต่บ้านพาฟ้าก็ไม่มีเห็บหมัดนะหมอบอกว่าไปโดนไปข้างนอกแล้วโดนกัดมาไปโดนที่มีเชื้อพยาธิเม็ดเลือดทำให้เป็นฉะนั้นอย่าให้น้องหมามีเห็บหมัดเราจะกำจัดเห็บหมัดเป็นประจำถ้าบ้านมีเห็บหมัดก็กำจัดให้หมดจะได้แบบเสี่ยงต่างการรักษา